สุปตาชาดกว่าด้วยนางกาแพ้ทองพระไตรปิฎกอัตถกถาสุปตาชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภพัดข้าวสาลีเจือด้วยเนยใสใหม่รสปลาตะเพียนแดงที่พระสารีบุตรเถระถวายแก่พระพิมพาเทวีจึงตัดเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าพารานัสสังมหาราชดังนี้ก็แม้ในการนั้นโรคลมในท้องของพระเถรีกำเริบขึ้นพระราหูพัตลาจึงบอกแก่พระเถระให้พระราหูพัตลานั่งในโรงฉันแล้วไปยังพระราชนิเวศของพระเจ้าโกศลราชนำเอาพัดข้าวสาลีเจือด้วยเนยสายใหม่รสปลาตะเพียนแดงแล้วได้ให้แก่พระราหูพัตละนั้นพระราหูพัตละได้นำไปถวายพระเถรีผู้เป็นพระชนนีพอพระเถรีนั้นเสวยเท่านั้นโรคลมในท้องก็สงบระงับพระราชาทรงส่งพวกราชบุรุษให้ไปสอดแนมดูตั้งแต่นั้นมาได้ถวายพัดเห็นปานนั้นแก่พระเถรีอยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าดูก่อนอาวุโสทั้งหลายพระธรรมเสนาบดียังพระเถรีให้อิ่มหนำด้วยโภชนะเห็นปานนี้พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีบุตรให้สิ่งที่มารดาของราหุลปรารถนาในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็ได้ให้แล้วเหมือนกันแล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดกาพอเจริญวัยได้เป็นหัวหน้ากา80,000 ตัวได้เป็นพญาชื่อว่าสุปตาส่วนอัครมเหสีของพญากาสุปตาได้เป็นนางกาชื่อว่าสุปัสสาเสนาบดีชื่อว่าสุมุขาพญากาสุปตานั้นแวดล้อมด้วยกา80,000 ตัวอาศัยเมืองพาราณสีอยู่วันหนึ่งพญากาสุปตาพานางกาสุปัสสาไปหาอาหารได้บินไปทางเหนือโรงครัวของพระเจ้าพาราณสีพ่อครัวปรุงโภชนะอันมีปลาและเนื้อชนิดต่างๆเป็นเครื่องประกอบเมื่อพระราชาเสด็จแล้วเปิดภาชนะไว้หน่อยหนึ่งให้ไอร้อนระเหยออกไปอยู่นางกาสุปัสสาสูดกลิ่นปลาและเนื้อแล้วประสงค์จะกินโภชนะของพระราชาตลอดวันนั้นไม่พูดเลยในวันที่2อันพญากาสุปตากล่าวว่ามาเถิดนางผู้เจริญพวกเราจะไปหากินกันจึงกล่าวว่าท่านไปเถิดดิฉันมีอาการแพ้ท้องอย่างหนึ่งเมื่อพญากาสุปตากล่าวว่าแพ้ท้องอะไรนางจึงกล่าวว่าดิฉันอยากกินโภชนะของพระเจ้าพาราณสีแต่ไม่สามารถจะได้โภชนะนั้นข้าแต่ท่านผู้ประเสริฐเพราะฉะนั้นดิฉันจึงจักสละชีวิตพระโพธิสัตว์กำลังนั่งคิดอยู่พอดีสุขุมเสนาบดีมาถามว่าข้าแต่มหาราชท่านไม่สบายใจเพราะอะไรพระราชาจึงบอกเนื้อความนั้นเสนาบดีจึงทูลให้พระราชาและพระอัครมเหสีแม้ทั้งสองนั้นเบาใจว่าข้าแต่มหาราชพระองค์อย่าคิดร้อนใจไปเลยแล้วทูลไปว่าวันนี้ท่านทั้งสองจงอยู่ที่นี่แลข้าพระเจ้าจะไปนำพัดนั้นมาแล้วก็หลีกไปเสนาบดีนั้นให้พวกกาประชุมกันแล้วบอกเหตุนั้นให้ทราบ
แล้วกล่าวว่ามาเถิดท่านทั้งหลายพวกเราจะไปนำพัดมาจึงพร้อมกับพวกกาบินเข้าไปยังพระนครปารณสีแบ่งกาเป็นพวกไว้ในที่ไม่ไกลโรงครัวแล้ววางไว้เพื่อต้องการอารักขาในที่นั้นๆส่วนตนเองนั่งจับอยู่บนหลังคาโรงครัวพร้อมกับกานักสู้รบ8 ตัวและเมื่อกำลังคอยเวลาที่พ่อครัวจะนำพระกยาหารไปถวายพระราชาได้กล่าวกับกาเหล่านั้นว่าเมื่อพ่อครัวนำพระกยาหารของพระราชามาอยู่เราจะทำภาชนะให้ตกลงมาก็เมื่อภาชนะตกลงไปแล้วชีวิตของเราจะไม่มีท่านทั้งหลาย4 ตัวจงฆ่าพัดให้เต็มปากอีก4 ตัวจงฆ่าปลาและเนื้อแล้วนำไปให้พญากาพร้อมทั้งภรรยาบริโภคเมื่อพระราชาถามว่าเสนาบดีไปไหนพวกท่านพึงบอกว่าจักมาข้างหลังลำดับนั้นพ่อครัวจัดแจงชนิดโภชนาของพระราชาเสร็จแล้วจึงเชิญภาชนะไปด้วยหาบเข้าไปยังราชตระกูลในเวลาที่พ่อครัวไปถึงพระลานหลวงกาเสนาบดีจึงให้สัญญาแก่กาทั้งหลายแล้วตนเองโฉบลงจับที่อกของคนเชิญเครื่องก็นำด้วยกรงเล็บเอาจะงอยปากเช่นกับปลายหอกจิกปลายจมูกของคนเชิญเครื่องนั้นบินขึ้นเอาปีกและเท้าทั้งสองปิดปากของเขาไว้พระราชาเสด็จดำเนินอยู่บนท้องพระโรงทอดพระเนตรเป็นทางพระแกนใหญ่ทรงเห็นกิริยาของกานั้นจึงทรงให้เสียงแก่คนเชิญเครื่องตรัสว่าแน่พระทหารกับผู้เจริญเจ้าจงทิ้งภาชนะทั้งหลายเสียจับเอาเฉพาะกาเท่านั้นคนเชิญเครื่องนั้นจึงทิ้งภาชนะทั้งหลายแล้วจับกาไว้แน่นฝ่ายพระราชาก็ดำรัสว่าจงมาทางนี้ขณะนั้นกาเหล่านั้นมากินจนเพียงพอแก่ตนแล้วได้คาบเอาส่วนที่เหลือไปโดยทำนองที่กล่าวแล้วนั่นแหละลำดับนั้นพวกกาที่เหลือจึงมากินส่วนที่เหลือส่วนกาทั้ง8 ตัวนั้นบินไปให้พระกยาหารไปให้พญากาพร้อมทั้งประชาบดีบริโภคผัดนั้นความแพ้ท้องของนางกาสุปัสสาก็สงบลงคนเชิญเครื่องนำกาเข้าไปถวายพระราชาลำดับนั้นพระราชาได้ตรัสถามกานั้นว่ากาผู้เจริญเจ้าไม่ละอายเราทั้งยังจิกจมูกของคนเชิญเครื่องให้แหว่งด้วยทำลายภาชนะภัตตาหารให้แตกด้วยและไม่รักษาชีวิตของตนด้วยเพราะเหตุไรเจ้าจึงได้กระทำกรรมเห็นปานนี้กากราบทูลว่าข้าแต่มหาราชราชาของพวกข้าพระพุทธเจ้าอาศัยกรุงพาราณสีอยู่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นเสนาบดีของพระราชานั้นภรรยานามว่าสุปสาของพระราชานั้นแพ้ท้องประสงค์จะบริโภคโภชนะของพระองค์พระราชาจึงบอกการแพ้ท้องของภรรยานั้นให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าจึงสละชีวิตเพื่อพระราชานั้นนั่นแลบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้ส่งโภชนะไปให้แก่ภรรยาของพญากานั้นแล้วความปรารถนาแห่งใจของข้าพระพุทธเจ้าถึงที่สุดแล้วด้วยเหตุนี้ข้าพระพุทธเจ้าจึงได้กระทำกรรมเห็นปานนี้เมื่อจะแสดงเนื้อความนั้นให้แจ่มแจ้งจึงกล่าวคาถาเหล่านี้ว่าข้าแต่มหาราชพญากาชื่อสุปตาเป็นกาอยู่ในเมืองพาราณสีอันกา80,000แวดล้อมแล้วนางกาสุปสาชายาของพญากานั้นแพ้ท้องปรารถนาจะกินพระกยาหาร
อันมีค่ามากที่คนหุงต้มแล้วในห้องเครื่องข้าพระพุทธเจ้าเป็นทูตของพญากาทั้งสองนั้นถูกนายใช้ให้มาจึงได้เป็นผู้มาในที่นี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำความจงรักภักดีต่อเจ้านายจึงได้จิกจมูกของคนเชิญเครื่องให้เป็นแผลข้าพระพุทธเจ้าได้กระทำจงรักภักดีต่อพระราชาของข้าพระพุทธเจ้าแล้วบัดนี้ขอพระองค์จงลงพระอาญาแก่ข้าพระพุทธเจ้าตามที่ทรงพระประสงค์เถิดพระพุทธเจ้าข้าพระราชาได้สดับคำของการนั้นแล้วทรงพระดำริว่าก่อนอื่นพวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกันให้ยศใหญ่แก่คนผู้เป็นมนุษย์ก็ยังไม่อาจทำความสบายใจแก่เราได้แม้จะให้บ้านเมืองเป็นต้นก็ยังไม่ได้บุคคลผู้จะเสียสละชีวิตให้แก่เราสัตว์นี้เป็นกายังสละชีวิตแก่พระราชาของตนได้นับว่าเป็นสัพพบุรุษชั้นเยี่ยมมีเสียงไพเราะเป็นธรรมกถึกจึงทรงเลื่อมใสในคุณทั้งหลายของกานั้นและทรงบูชานั้นด้วยเสวตฉัตรกานั้นก็บูชาพระราชานั้นแหละด้วยเสวตฉัตรของตนที่ได้แล้วกล่าวคุณทั้งหลายของพระโพธิสัตว์พระราชารับสั่งให้เรียกพระโพธิสัตว์นั้นมาแล้วทรงสดับธรรมได้ทรงตั้งภัตตาหารตามตำนองเครื่องเสวยของพระองค์เพื่อพญากาและประชาบดีแม้ทั้งสองนั้นทรงให้หุงข้าวสุกจากข้าวสารทนานหนึ่งทุกวันเพื่อพวกกาที่เหลือนอกนี้และพระองค์เองตั้งอยู่ในโอวาทของพระโพธิสัตว์ทรงประทานอภัยแก่สัตว์ทั้งปวงทรงรักษาศีลห้าเป็นประจำอันหนึ่งโอวาทของพญากาสุปตาดำเนินอยู่ไปถึง700 ปีพระศาสดาขั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าพระราชาในครั้งนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้กาเสนาบดีในครั้งนั้นได้เป็นพระสารีบุตรในบัดนี้กาสุปสาในครั้งนั้นได้เป็นมารดาลาหุนในบัดนี้ส่วนกาสุปตาได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล